จิตใจมันบอกนี่นายเอ๊ะเหรอใส่ชุดมวยป้าว่ะนึกว่าเขาต้องวัดเอาจะตายฉันไม่ชอบอ่ะฉันชอบบูสลีแล้วเอาที่แท้เธอก็คือองค์หญิงใช่ค่ะที่แอมมี่ไม่บอกโทโมก็เพราะว่ากลัวโทโมกลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้แอมมี่อีกอ่ะว้าวโรแมนติกจังไม่ต้องพูดรีบไปตรงนี้เดี๋ยวพี่จัดการเองไปเฮ้ยแค่พี่นะโอมพุทธังหนังเหนียวธัมมังหนังเหนียวสังฆังหนังเหนียวพญาเสือพญาสิงห์พญาแรดเทพแห่งการทำลายล้างจงมารวมอยู่ในตัวข้าณบัดเดี๋ยวนี้เฮ้ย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 หยุดคุณพระช่วยของนี้ตามมาทางนี้เฮ้ยแกส่งคนเข้ามานี่ได้ยังไงเข้ามาไม่ได้เลยนี่มันห้องจัดรายการวิทยุนะเว้ยแกใช่ไหมที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังไอ้องครักษ์2 คนเนี่ยถ้าแกเป็นองครักษ์ถ้าอย่างนั้นเองก็ต้องเป็นรังสิตช่วงนี้น้ำท่วมหนักไปที่รังสิตท่วมตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อยเราบังอาจจัดการมันนั่งร้านแผงหรอเฮ้ยอะไรจริงๆให้ไส้แตกเลยหรือไงองค์หญิงถ้าไม่อยากให้คนบริสุทธิ์ต้องมาตายเปล่าๆก็ออกมาซะดีๆสงสัยจะมีการเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะข้าไม่ใช่คนบริสุทธิ์ข้าเสียความบริสุทธิ์มาแล้วนี่มันบ้าเปล่าวะบ้าเหรอแกว่าข้าบ้าเหรอองค์ชายฆ่ามันเถอะรำคาญอย่ายอมออกมาแล้วเหรอองค์หญิงหญิงยอมตามเจ้าชายกลับไปก็ได้แต่หญิงจะไม่แต่งงานกับเจ้าชายเด็ดขาดดิอย่าไปแต่งงานกับมันอ๋อรู้แล้วองค์หญิงเนี่ยก็จะหลงรักอยู่ในกระจอกคนนี้กำลังไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะฆ่าพี่น้องดูเองอย่าทำอะไรโทโมนะหญิงยอมแล้วองค์หญิงอย่าผมยอมตายดีกว่าให้องค์หญิงซวยไปตลอดชีวิตบังอาจแต่กล้าว่าลูกชายเป็นตัวซวยเหรอมาเลยอย่านะฉันยอมทุกอย่างแล้วปล่อยพวกเขาไปองค์หญิงไปหากลืมตาในวันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเธอหากผ่านคืนนี้ได้รู้ต้องเจอเธอไม่กลับมาหากความเป็นจริงที่เย็นชาลบเลือนทุกอย่างจะยืนคนเดียวได้นานสักแค่ไหน